What are the properties needed to work with NASA? The first thing is วันนี้นะเขาก็จะพาเราไปที่ Area 51 คือ Area 51อะของจริงมันคือฐานทัพของอเมริกาที่เขาลือกันว่ามันมีเอเลี่ยนอะอันนี้คือฟีลแบบเข้าค่ายลูกเสือเลยคือที่ Area 51อะเราจะได้ทำกิจกรรมหลายอย่างมากแล้วก็มีโดดหอซิปไลน์มี Pamper Pole ซึ่งอันนี้แบบมันต้องใช้ความกล้ามากๆเลยนะคือแบบมันต้องปีนเสาต้นเล็กๆที่มันโอนเอ็นไปมาแล้วเราก็ต้องเหยียบบนยอดเสาที่มันไม่มีที่จับอะคือแบบเสียวจริงแล้วเสร็จแล้วค่ะเขาก็จะให้เรากระโดดไปสั่นกระดิ่งให้ได้วันต่อมาเขาก็จะมีการสอนเราปฐมพยาบาลที่ซิกเบย์เสร็จแล้วเขาก็จะให้เราไปทำจรวดต่อซึ่งเราก็ต้องคำนวณงบประมาณที่จะสั่งซื้อวัสดุในการทำจรวดแล้วก็ต้องคำนวณจุดศูนย์ถ่วงของจรวดด้วยเพราะเราต้องแบบยิงจรวดขึ้นไปให้แบบไข่ข้างในมันตกลงมาแล้วมันไม่แตกอีกวันหนึ่งเราก็ได้เรียน Scuba Diving มันก็คือการดำน้ำที่แบบเหมือนเขาจะจำลองสภาพไร้น้ำหนักอันนี้ก่อนไปเราก็ต้องไปตรวจสุขภาพก่อนแล้วก็ขอใบรับรองจากแพทย์ที่ไทยด้วยแล้วเขาก็จะพาเราไต่ระดับลงไปเรื่อยๆแบบสระมันลึก7 เมตรก็คือเนี่ยตัวเบามากเขาก็เลยแบบให้เอาก้อนหินมาถ่วงน้ำหนักให้มันลงไปพอเสร็จอยู่ใต้น้ำใช่ไหมเขาก็จะมีภารกิจให้เราทำด้วยคือแบบปล่อยจรวดตาม instruction ที่เขาติดเอาไว้ให้พอว่ายน้ำเสร็จเราก็ไปเรียนภาษารัสเซียต่อเพราะว่าแบบอเมริกากับรัสเซียคือเขาก็เป็นคู่แข่งทางอวกาศกันนานอะไรเงี้ยเขาต้องแบบมีการเรียนรู้ภาษากันและกันเอาไว้พอตอนเย็นเราก็ได้ทำ Mars Mission อันนี้คือแบบเป็นไฮไลท์เลยแบบชอบที่สุดคือแต่ละคนจะได้รับหน้าที่ที่แตกต่างกันของพอเป็น Flight Engineer ก็คือจะต้องอยู่บนแคปซูลบนดวงจันทร์ของดาวอังคารที่อยู่ด้วยกันนะก็จะมี Flight Engineer 2 คนมีนักวิจัยมีนักวิทยาศาสตร์แล้วก็มีหมอซึ่งตอนแรกสุดเลยเขาก็จะให้ทุกคนไปนอนก่อนและที่นี้หมอก็จะมาเป็นคนปลุกทุกคนแล้วก็มาวัดความดันวัดอุณหภูมิแล้วก็มีการออกกำลังกายด้วยซึ่งออกกำลังกายนี่คือแบบจริงจังมากๆพอเสร็จเราก็ต้องออกไปปฏิบัติภารกิจนอกยานก็คือเราจะได้ใส่ชุดนักบินอวกาศสีขาวเหมือนเดิมเลยแล้วก็จะมีสลิงแบบว่าห้อยตัวเราขึ้นไปแล้วเราก็ต้องทำภารกิจแบบว่าซ่อมแซมยานอะไรแบบนี้ทีนี้พอกลับเข้ามาข้างในก็ได้ไปบังคับโรเวอร์ต่อคืออันเนี้ยแบบในบางพื้นที่ที่คนยังเข้าไปไม่ได้เขาก็จะใช้หุ่นยนต์แทนในการเก็บตัวอย่างหินมาวิเคราะห์อะไรอย่างนี้แล้วอันเนี้ยนะก็คือทำกันจนแบบโรงอาหารปิดเลยสุดท้ายเขาก็เลยสั่งพิซซ่ามาให้กินแทนวันต่อมาเขาก็ให้เราเล่นเป็น multi axis trainer มันคือแบบเหมือนเครื่องที่ท้องฟ้าจำลองเลยคือเราจะนั่งตรงกลางแล้วมันก็จะหมุนไปหมุนมาทุกทิศเลยเสร็จแล้วก็ได้ไปทำ lab thermal protection คือเนี้ยเขาจะให้ทำ heat shield เป็นเกราะป้องกันความร้อนของยานอวกาศคือเวลาที่ยานมันกลับมาที่โลกมันจะแบบมีอุณหภูมิสูงมากๆเพราะว่าจะเกิดการเสียดสีกับชั้นบรรยากาศเขาก็จะให้เอาไข่มาแทนนักบินแล้วก็เผาเป็นเวลา3 นาทีคือถ้าไข่สุกก็คือนักบินไม่รอดนักบินก็สุกเหมือนกันคือไข่จะต้องอยู่ในสภาพเดิมเลยอันนี้ก็คือต้องมีการแข่งกันด้วยนะแบบเขาก็จะให้เบิกเงินไปซื้อวัสดุทำอุปกรณ์แบบว่าซื้อตะแกรงซื้อเหล็กซื้อแบบมีเส้นพาสต้ามีฟองน้ำซึ่งกลุ่มนี้ก็คือเลือกเส้นพาสต้ามาใช้แต่ว่าสุดท้ายไข่ก็สุกอยู่ดีทีนี้ก็ได้ไปอีกค่ายที่ชื่อว่า Aviation Challenge อันนี้เหมาะกับคนที่แบบชอบพวกเครื่องบินมากๆเลยเพราะว่ามันมีเครื่องบินจัดแสดงเยอะมากๆแล้วก็มีให้เล่นซิมูเลเตอร์เครื่องบินรบด้วยแบบพวกเราก็ตีกันเองนั่นแหละทีนี้พอกลับมาแล้วก็ไปดูหนังในโรงหนัง3 มิติซึ่งเขาก็จะให้ดูเกี่ยวกับวิวัฒนาการเทคโนโลยีอวกาศแล้วคือโรงหนังคือแบบดีมากๆแต่ว่าเนี่ยก็นั่งกันอยู่แค่13 คนทีนี้เขาก็จะให้ไปปล่อยจรวดที่เราทำไว้อันนี้ก็คือเฟลจ้าคือแบบมันพุ่งเป็นเส้นตรงนะแต่ว่าไม่ได้เป็นเส้นตรงแนวตั้งมันคือเป็นเส้นตรงแนวนอนแต่ว่าทีนี้มันก็จะมีกลุ่มของเพื่อนอีกคนนึงที่เขาทำแล้วแบบมันก็พุ่งเข้าป่าเลยพวกเราก็เลยแบบเข้าไปในป่าไว้ช่วยกันดูแล้วในป่านั้นมันคือสุสานจรวดเลยคือแบบมีซากจรวดเยอะมากเสร็จแล้วเขาก็พาเราไปลองต่อโรเวอร์หุ่นยนต์ที่ Robotic Lab อันนี้ก็สนุกเหมือนกันวันสุดท้ายเราก็ได้ไปนั่งเก้าอี้อวกาศกันคือมันเหมือนกับแบบเราเป็นนักบินอวกาศแล้วก็ไปเหยียบบนดวงจันทร์แล้วแรงโน้มถ่วงมันจะน้อยกว่าโลก6 เท่าเราก็จะได้แบบโดดดึงไปมาแล้ววันสุดท้ายเราก็ได้เข้าพิธีจบการศึกษาในพิพิธภัณฑ์คือพิพิธภัณฑ์ที่เนี่ยเขาก็จะรวบรวมยานที่ปลดประจำการแล้วก็พวกแบบชุดที่ใช้งานจริงพวกซากยานที่กู้ขึ้นมาไว้ด้วยคือมันมีวันหนึ่งที่เขาพาเรามาที่พิพิธภัณฑ์เนี้ยแล้วแบบเราก็ได้ไปเจอกับคนที่เขาเคยทำงานในโครงการอพอลโลจริงๆ
เราด้วยความที่นี่แบบอยากพูดคุยกับเขาไงแต่ตอนนั้นก็คือแบบกลัวภาษาตัวเองก็เลยพูดตะกุกตะกักก็พูดไปว่าแบบ What are the properties needed to work with NASA ก็แบบจริงๆแล้วมันต้องใช้คำว่า quality แล้วคือด้วยความที่เราพูดตะกุกตะกักด้วยแหละเขาก็เลยตอบกลับมาว่า the first thing is communication โหนี่คือแบบน่าชาเลยแล้วเรายังมีการไปถามเขาต่อด้วยนะว่าแบบเราจะต้องจบสายไหนมาเขาก็เลยแบบตอบมาว่า we need everyone คือไม่ว่าจะเป็นแบบสาย entertainer แบบว่าเป็นนักร้องนักแสดงเป็นเชฟก็ได้คือแบบทุกคนมีความสำคัญหมดและนี่ก็เป็นการเดินทางทั้งหมดที่พอไปเจอมานะคะถ้าเกิดว่าใครอยากถามอะไรหรือว่าอยากพูดคุยกันก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยฝากติดตามช่องพอด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ